สวัสดีครับกลับมาพบกับผมที่ TWF Channel เช่นเดิมวันนี้อยู่ในเกม Dragon Traveler นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครอย่างวีนัทนั่นเองซึ่งเป็นตัวละคร EX นะครับตัวละครใหม่เข้ามาแล้วก็เป็น EX ตัวแรกของเกมเลยนะที่เป็นสายซัพพอร์ตนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัววีนัทว่าควรค่าแก่การสุ่มมาใช้งานไหมแล้วตัวละครตัวนี้ใส่ของอะไรบ้างแล้วควรเล่นประมาณไหนนะครับสามารถเล่นกับทีมไหนได้บ้างนะครับผมก่อนจะชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมที่เว็บ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก TWF Channel ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชันนี้เลยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็ไกด์เจ้าตัววีนัทกันนะตัววีนัทผมต้องบอกก่อนมันเป็นตัวละคร EX นะครับผมที่มีภารกิจให้ทำอยู่ตอนนี้เลยถ้าใครจะเปิดนะครับก็ควรเปิด1 ดาวม่วงนะเรามาดูสกิลก่อนดีกว่าหลังจากตัวเองนะครับผมใช้สกิลที่ฮีลเพื่อนได้นะครับจะมอบตัวโน้ตแห่งรักตัวโน้ตตัวนี้จะทำให้เพื่อนคุ้มกันการลดเลือดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำให้ฮีลไม่ได้หรือว่าฮิลเบาลงจะทำให้อิมมูนพวกสถานะพวกนี้นะครับและก็ลดดาเมจเพิ่มเติมเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือด6 วินาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งผลตัวนี้จะมีผล 26% นะครับตอนแรกจะได้ลดดาเมจ 26 แต่ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% จะลดอีก 26% บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ดีมากๆนะครับถัดไปครับดูเอฟเฟกต์6 ดาวเมื่อเพื่อนเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งเนาะหรือมีการเปิดใช้งานเอลิเมนต์นะจะฮิลให้กับเพื่อนเงื่อนไขครับก็คือถ้าเพื่อนบ้าคลั่งปุ๊บตัววีนัทจะฮิลให้เพื่อนทันทีหรือถ้าเราเปิดปฏิกิริยาเอลิเมนต์เนาะก็จะฮิลเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ5 วินาทีแสดงผลได้1 ครั้งสำหรับพาสซีฟตัวนี้ไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะผมบอกไว้ก่อน6 ดาวนี่ครับไฮไลท์ของตัวละครวีนัทอยู่ตรงนี้นั่นก็คือเสียงแห่งสวรรค์เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายของตัวละครวีนัทเนาะจะทำการอิมมูน CC ทั้งหมดให้กับเพื่อนในทีมเป็นเวลา5 วินาทีซึ่งเกมนี้ตัวละครที่อิมมูน CC ได้ตอนนี้มีแค่ตัวละครเดียวนั่นก็คือวิเวียนนะครับและอิมมูน CC แค่ตัวละครเดียวด้วยตัวละครที่วิเวียนเข้าไปสิงนั่นเองนะครับตัวเนี้ยล้างหมดหัวแล้วก็ล้างทุกคนในทีมบอกเลยว่าเก่งมากๆเนาะถ้าไปเมื่อ6 ดาวม่วงนะครับผมสกิลเสน่ห์ของวีนัทนะครับผมจะนานขึ้นอีก3 วินาทีเป็น12 วินาทีจากปกติ9 วินาทีเนาะและก่อนจะใช้สกิลลักจนหลงหรือใช้เสน่ห์เนี่ยตัวละครของวีนัทนะครับจะกัน CC ทุกอย่างเลยก็ทำให้ตัวละครวีนัทไม่โดน CC อะไรเลยนะครับผมจนกว่าสกิลเสน่ห์ของวีนัทจะหายไปจากตัวละครเขานั่นเองนะครับผม3 ดาวแดงถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้นครับดาวลุงก็ถึกขึ้นอีก 20% นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครวีนัทแทบจะต้านดาเมจ 100% เลยนะครับถัดไปครับสกิลถ้าไม่ตายเป็นสกิลปรับเลือดทั้งหมดทุกคนในทีมให้เท่ากันแล้วก็ฟื้นฟู 31% ก็คือปรับเลือดให้เท่ากันลดเลือดปุ๊บแล้วก็ฮิลคืนขึ้นมาซึ่งฮิลทีเดียวเต็มหลอดแน่นอนสำหรับตัวละครวีนัทนะครับผมแล้วมีพาสซีฟเพิ่มนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือเมื่อตัวละครในทีมนะครับไม่ว่าใครก็ตามโดนใบ้หรือโดนสตันเนาะสกิลนี้จะลดค่าคอสลง1 แต้มนะครับผมตัวนี้แทบจะเรียกว่าคอร์เตอร์ทีม CC หรือพวกอาร์เคนที่เล่นอาร์เทมิสเป็นหลักเนาะก็จะโดนใบ้ใส่ฝั่งเราทำให้วีนัทใช้ค่าคอสได้ต่ำมากนะครับถัดไปสกิลเริ่มรักนี่ก็เป็นการฮิลเลือดต่ำสุดของฝั่งเรานั่นเองนะครับรักจนหลงสกิลนี้จะมีหัวใจขึ้นบนหัววีนัทนะครับผมจนกว่าจะมีฮีโร่ระยะประชิดมาโจมตีวีนัทนะครับจะทำการแตะเสน่ห์ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยเดินไปตีตัวแทงฝั่งเรานั่นเองนะครับเป็นสกิลเอาไว้การโดนล้วงหรือการโดนฆ่าแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับถัดไปครับบรรเลงเพลงรักสกิลนี้จะยิงสกิลเป็นเส้นตรงออกไปทำให้
สปีดในการโจมตีศัตรูลดลงดาเมจลดลงนะครับผมและถ้าศัตรูติดเอลิเมนต์ธาตุอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นรวดเร็วเยือกเย็นเยือกแข็งสัมผัสสายฟ้าจะทำให้สถานะนั้นนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเราจะพาไปดูนะครับว่าตัวละครวีนัสเนี่ยควรใส่อุปกรณ์อะไรนะครับอุปกรณ์วีนัสจะมีทั้งหมด2เซตนะครับเซตแรกนั่นก็คือเซตของลดคูลดาวน์นั่นเองนะครับใส่ลดคูลดาวน์4ชิ้นแล้วก็ใส่เป็นคาถาคลื่นมานานะครับจะทำให้เลือดตัวละครวีนัสเยอะขึ้น 20% แล้วก็ถ้าไม่ตายแรกเริ่มบวก1นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเล่นอีกบิลหนึ่งจะเป็นบิลอันไหนนะครับนั่นก็คือพี่เร่งสกิลออกนะครับแล้วใส่เป็น Attack Speed 4 ชิ้นจะทำให้ตัวละครวีนัสไล่สกิลล้างได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมสมมุติว่าตอนเรากำลังกดถ้าไม่ตายถูกต้องไหมถ้าเราโดนใบ้หรือโดนอะไรขัดขึ้นมาจะทำให้เสียค่าคอร์สฟรีนั่นเองถ้าใช้ Attack Speed เข้าไปมันก็จะไล่ได้เร็วขึ้นส่วนตัวนี้นะครับเราจะแทนที่ด้วยสมุดดวงดาวจะทำให้ลดท่าไม่ตาย1จุดนะครับผมก็สามารถใส่อีกเซตได้แต่แนะนำให้ใส่เป็นอันนี้ดีกว่าเพิ่มท่าไม่ตาย1คอร์สนั่นเองนะครับถัดไปครับในตัวของคลาสกันดีกว่าคลาสนะครับตัวละครวีนัสจะมีอยู่2บิลนะครับผมบิลแรกนะครับผมนั่นก็คือพีทขั้นสูงนะครับถ้าในทีมใส่ตัวซัพพอร์ตไปตัวเดียวก็ต้องใส่พีทขั้นสูงเพื่อเร่งมานาให้กับตัวละครของเรานะครับผมทำให้มานาขึ้นได้ไวขึ้นแต่ถ้าพี่เล่นเป็น2ซัพพอร์ตเนาะสามารถไปเล่นทุกครั้งที่เราฮิลจะสุ่มบัฟต่างๆให้กับเพื่อนนะครับ10 วินาทีใช้ได้ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันสำหรับพีทนะครับส่วนพีทขั้นสูงถ้าเล่นซับตัวเดียวค่อยใส่นะครับผมประมาณนี้เนาะส่วนผู้พิพากษาตัวนี้ไม่เหมาะเท่าไหร่ก็เป็นการแปะ CC ใส่ศัตรูเนาะทุกครั้งที่เราทำดาเมจตีธรรมดาอย่างเงี้ยจะแปะ CC ใส่ศัตรูนั่นเองก็ไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับผู้พิพากษาเนาะเอาล่ะเรามาต่อกันเรื่องการเปิดตัวละครนะครับผมแนะนำว่าตัวละครตัวนี้ควรเปิดนะครับขั้นต่ำอยู่ที่5ดาวนะครับผมแต่ถ้าอยากใช้งานตัวมันจริงๆควรเปิดที่3ดาวม่วงเลยนะครับเป็นตัวละครที่ใช้ทรัพยากรในการปั้นสูงเราจะต้องเปิดถึง3ดาวม่วงตัวละครตัวนี้ถึงจะ OP แล้วเก่งมากๆนะครับถ้าไปแค่6ดาวเหลืองไม่จำเป็นทำ5ดาวก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ครับถ้าเราปั้นตัวละครวีนัสนะครับผมไปจนถึง1ดาวม่วงได้เราจะได้ของรางวัลอัญเชิญลิมิเต็ดตรงนี้ด้วยผมก็แนะนำว่าตอนนี้เปิดปั้น1ดาวม่วงไปได้นะครับแต่ถ้าใครมีงบเยอะๆหน่อยก็ทำ3ดาวม่วงได้ครับตัวละครตัวนี้ใช้ยาวและเป็นเทียร์ SS เลยนะครับสำหรับซัพพอร์ตณเมตานี้เลยนะครับเก่งมากๆแล้วก็ถึกด้วยนะครับถัดไปครับเดี๋ยวผมจะเล่นกับตัวละครวีนัสให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันว่าตัวละครวีนัสมีประโยชน์แค่ไหนแล้วเก่งๆแค่ไหนนะครับซึ่งทีมที่ผมจะทดลองเป็นทีมอาร์เคนนะครับผมกับอีกทีมหนึ่งจะเป็นทีมลมเนาะเดี๋ยวจะเทสเป็น2ทีมนะครับทีมแรกคือทีมอาร์เคนครับเราจะเอาตัววีนัสเนี่ยไปรับแอสซัสซินได้แต่ว่าข้อเสียของวีนัสครับจะไม่สามารถชามเจ้าตัวอโปได้นะครับเพราะว่าอโปโดดเข้ามาเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าแก้ทางอโปไม่ได้เพราะอะไรเริ่มเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมอโปโดดมามันจะไม่เปลี่ยนเป้าจากวีนัสเลยครับมันก็จะเกาะหัววีนัสอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมจะไม่โดดไปตีแทงเรานะครับก็จะเป็นข้อเสียถ้าเราใช้วีนัสไปเจออโปนั่นเองนะฮะนี่ครับปรับเลือดทุกคนให้เท่ากันแล้วก็ค่อยฮิลขึ้นมาประมาณนี้สำหรับตัวละครวีนัสเนาะแนะนำถ้าเล่นนะครับควรเล่นเป็น2ซัพพอร์ตถ้าเล่นซัพพอร์ตเดียวตัวละครวีนัสมันยืนไม่ค่อยไหวครับส่วนใหญ่จะตายไวมากสำหรับตัวละครวีนัสนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครวีนัสไม่ได้ฮิลแรงมากนะครับผมเพราะว่าตัวละครเป็นฮิลแบบตุ้มเดียวเนาะแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยเราจะต้องเอาไปรับตัวแอสซัสซินอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับประโยชน์ของก็อยู่แค่ประมาณนี้ถ้าเราเล่นเป็น5ดาวนะครับเดี๋ยวถัดไปเราจะลองไปเล่นกับทีมเขียวเนาะว่าตัวละครวีนัสจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับผมเอาละครับอันนี้คือจะเป็นบิลของทีมเขียวที่ผมจะเล่นกับวีนัสเนาะซึ่งเราจะใช้ DPS หลักเป็นตัวจริงนั่นเองหรือ KE นะครับผมแล้วก็จะเล่นคิโอพัตตาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวที่ทำให้สแต็กของจริงขึ้นได้ไวเนาะแล้วก็ทำให้โกรธไวขึ้นนะครับแล้วเล่นคู่กับเจ้าตัวนี้ได้นะครับนั่นคือชิงหลงจะทำให้เสกโล่ตลอดทำให้ทีมเขียวตายยากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีไคลอสที่เอาไว้บูตดาเมจให้กับจริงที่ขาดไม่ได้นั่นคือแทงของอาร์ทินานั่นเองเพราะว่าอาร์ทินาเนี่ยเป็นตัวที่ดูแลเพื่อนแนวหลังได้เป็นที่ดีมากๆนะครับก็จะเล่นคอมเป็นประมาณนี้เนาะเอาละครับเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยเริ่มเกมมานะครับถ้าเล่นทีมนี้เล่นไม่ยากเลยแค่พยายามปาสแต็กของคิโอพัตตาเล่นอาร์ทินาไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราให้ตีไปเรื่อยๆแทบไม่ต้องใช้สำหรับตัววีนัสเลยนะครับเพราะว่าทีมนี้แรงมากๆอยู่แล้วจากตัว KE เนาะถ้าโดนดาเมจแล้วก็ทำการล้างออกหมดหัวครับแล้วก็ทำการฮิลให้ทำให้ลดดาเมจให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเห็นไหมภาพมันจะดูดีกว่าทีมเมื่อกี้อีกนะครับสำหรับทีมนี้เนาะเรามาดูดีกว่าว่าทำยังไงได้บ้างเนี่ยเห็นไหมต
ตัวละครตัวนี้จะพอเริ่มฮิวได้เริ่มมีประโยชน์ขึ้นมานะครับผมส่วนดาเมจก็จะเป็นตัวเกอิหรือจิงแบกอยู่แล้วนะครับเอาล่ะสรุปง่ายๆเลยสำหรับตัวละครวีนัสนะครับผมควรไปอยู่ทีมที่มีจริงนะครับเป็น TPS หลักเน้นๆนะครับเหมาะกับทีมอะไรก็คือทีมเขียวกับทีมวิญญาณนั่นเองสำหรับตัวละครวีนัสนะครับผมเล่นกับ2ทีมนี้ได้อีกทีมหนึ่งนั่นก็คือทีมไฟนะครับแต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ผมแนะนำให้เล่นกับทีมที่มี KE เป็นหลักเนาะเพราะตอนนี้ตัวละคร KE มันต้องการซัพพอร์ตครับและทำให้ตัวละครมันถึกนั่นก็คือวีนัสตอบโจทย์มากๆนะครับเอาล่ะครับวันนี้ผมพี่เดชแนลก็มารีวิวตัวละครวีนัสให้พี่ๆได้เห็นภาพประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม PDF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและตอนนี้มีใครได้ลองเทสตัวละครวีนัสไปแล้วบ้างแนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าควรปั้นแนวไหนหรือว่าเอาไปใช้กับทีมอะไรได้เพิ่มนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย